วัย1 ขวบวัยนี้เด็กๆจะเรียนรู้รสชาติอาหารเพิ่มมากขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณแม่คุณพ่อควรระวังก็คือ ไม่ให้เขาทานรสชาติอาหารที่จัดจนเกินไป ควรให้เขาเรียนรู้รสธรรมชาติของอาหารแต่ละชนิดจะดีกว่า วันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูสลัดมากคุณค่าอย่าง สลัดทูน่าใส่เนื้อส้มโอมาฝากค่ะนำทูน่าส้มโอแครอทมายองเนสใส่ในชามผสมนะคะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้เจ้าตัวน้อยแล้วล่ะค่ะ ติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ใน Mom's Cooking กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ